วานิลาคือหนึ่งในเครื่องเทศที่ว่ากันว่าแพงที่สุดในโลกเลยนะครับแต่คำถามสำคัญที่หลายๆคนคงอยากรู้ก็คือแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถปลูกวานิลาได้จริงๆเหรอวันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลยครับ20,000 บาทต่อกิโลกรัมครับฟังไม่ผิดครับผมนี่คือราคาของฝักวานิลาที่ผ่านการบ่มมาอย่างดีแล้วในตลาดบ้านเราทำให้วานิลากลายเป็นเครื่องเทศที่แพงเป็นอันดับ2ของโลกรองจากแค่หญ้าฝรั่งเท่านั้นโอ้โหแล้วนี่แหละครับคือเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้ใครต่อใครหันมาสนใจเจ้าพืชชนิดนี้กันอย่างจริงจังแล้วรู้ไหมครับว่าวานิลาที่เราพูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ใช่พืชไร่ธรรมดาทั่วไปนะแต่มันคือกล้วยไม้ครับใช่แล้วครับกล้วยไม้ที่เป็นเถาเลื้อยในสกุลวานิลาซึ่งแน่นอนว่าต้องการการดูแลที่พิเศษมากๆเพื่อให้ได้ฝักที่มีคุณภาพแค่รู้เรื่องนี้ก็เปลี่ยนมุมมองของเราจากแค่กลิ่นหอมๆไปสู่พืชที่มีมูลค่าสูงลิบลิ่วอย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับและนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้เลยครับด้วยสภาพอากาศแบบร้อนชื้นอย่างบ้านเราเนี่ยมันจะท้าทายมากน้อยแค่ไหนที่จะทำให้กล้วยไม้จากเม็กซิโกชนิดนี้เติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพได้จริงๆเอาล่ะเรามาดูอุปสรรคด่านแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมคือวานิลาเนี่ยเป็นพืชที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวแล้วก็ต้องการเงื่อนไขที่เฉพาะเจาะจงมากๆเลยครับลองมาดูเงื่อนไขในอุดมคติของเขากันหน่อยอุณหภูมิเนี่ยอยู่ในช่วงที่ประเทศไทยเราทำได้สบายๆเลยครับแต่หัวใจสำคัญจริงๆมันอยู่ที่ความชื้นสัมผัสที่ต้องสูงแล้วก็ต้องคงที่เกือบจะตลอดเวลาเลยด้วยและที่สำคัญคือต้องการแสงแค่รำไรเท่านั้นไม่ใช่แดดจัดๆเหมือนพืชเศรษฐกิจตัวอื่นๆนะครับตารางนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับพอเราเทียบกับมาดากัสการ์ที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกเนี่ยอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยผ่านฉลุยเลยแต่ลองดูที่ช่องความชื้นสัมผัสสิครับจะเห็นลูกศรสีแดงชี้ลงชัดเจนเลยนี่แหละครับคือจุดอ่อนของเราคือประเทศไทยเรามีฤดูแล้งที่ชัดเจนมากๆซึ่งช่วงนั้นอากาศจะแห้งความชื้นอาจจะตกลงไปต่ำกว่า 60% ได้เลยซึ่งสภาวะแบบนี้มันสร้างความเครียดให้กับต้นวานิลาแบบสุดๆไปเลยครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือเราไม่ได้กำลังสู้กับความร้อนครับแต่เรากำลังสู้กับความแห้งแล้งและความไม่คงที่ของความชื้นในอากาศนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ให้ได้แล้วพอธรรมชาติให้มาไม่ครบสิ่งที่มนุษย์เราทำได้ก็คือการสร้างมันขึ้นมาเองซะเลยนี่แหละครับคือจุดที่เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆทางออกก็คือการสร้างโรงเรือนอัจฉริยะขึ้นมานั่นเองครับเริ่มจากต้องใช้ตาข่ายพรางแสงหรือที่เรียกกันว่าซาแรนเพื่อกรองแสงไม่ให้มันแรงเกินไปจากนั้นก็ติดตั้งระบบสปริงเกอร์แล้วก็ระบบพ่นหมอกเพื่อสร้างความชื้นให้มันสูงและคงที่ตลอดเวลาและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการมีเซ็นเซอร์คอยตรวจวัดค่าต่างๆแบบเรียลไทม์เพื่อให้เราสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดครับแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในฝันนะครับที่เขาใหญ่วานิลาเนี่ยเขาทำฟาร์มอัจฉริยะที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือเลยตั้งแต่การสั่งเปิดปิดน้ำไปจนถึงการตรวจวัดค่าความชื้นและอุณหภูมินี่คือตัวอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นกันจะๆแล้วว่าเทคโนโลยีสามารถทำให้การปลูกวานิลาในไทยเป็นเรื่องจริงได้เอาละครับแต่เดี๋ยวก่อนต่อให้เราสร้างสภาพแวดล้อมได้เพอร์เฟกต์แค่ไหนมันก็ยังมีอีกหนึ่งความท้าทายที่ยากสุดๆและเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีก็ไม่สามารถทำแทนเราได้นั่นก็คือการผสมเกสรครับนี่คือข้อเท็จจริงที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือในถิ่นกำเนิดที่เม็กซิโกเนี่ยเขาจะมีผึ้งสายพันธุ์พิเศษชนิดหนึ่งที่สามารถผสมเกสรวานิลาได้แต่พอนำวานิลาออกมาปลูกนอกพื้นที่ปุ๊บจบเลยครับไม่มีแมลงชนิดไหนในโลกอีกแล้วที่จะผสมเกสรให้วานิลาได้นั่นหมายความว่าดอกวานิลาทุกๆดอกที่บานขึ้นมาจะต้องอาศัยฝีมือของมนุษย์เท่านั้นครับแล้วกระบวนการนี้มันละเอียดอ่อนมากๆนะครับคือต้องใช้ไม้เล็กๆอย่างไม้จิ้มฟันค่อยๆเปิดดอกเขาออกจากนั้นก็ต้องยกแผ่นเยื่อบางๆที่มันก้านอยู่ขึ้นแล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละครับกดส่วนที่เป็นเกสรตัวผู้ให้ไปสัมผัสกับเกสรตัวเมียทุกขั้นตอนต้องทำอย่างเบามือและแม่นยำมากๆและความท้าทายที่สุดของที่สุดเลยก็คือเรื่องของเวลาครับเลข1ที่เห็นบนจอนี่หมายถึง1วันเท่านั้นครับคือดอกวานิลาจะบานแค่ครั้งเดียวและจะบานแค่ช่วงเช้าไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้าไปจนถึงก่อนเที่ยงถ้าเราไม่ผสมเกสรในภายในช่วงเวลาสั้นๆนี้ดอกก็จะเหี่ยวแล้วก็ร่วงไปเลยเท่ากับว่าโอกาสในการสร้างฝักของดอกนั้นได้หมดไปแล้วตลอดกาลพอได้เห็นความซับซ้อนขนาดนี้แล้วเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าความเชื่อทั่วๆไปเกี่ยวกับการปลูกวานิลาเนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน
หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าวานิลาก็เป็นแค่กล้วยไม้เลื้อยชนิดหนึ่งปลูกง่ายๆเหมือนปลูกกล้วยไม้ทั่วไปคำถามคือจริงหรือเปล่านี่คือคำตอบจากคุณนิกกี้ผู้บุกเบิกเขาใหญ่วานิลาครับเลี้ยงไม่ยากในที่นี้ก็คือการทำให้ต้นมันรอดชีวิตไม่ยากหรอกครับแต่การที่จะให้มันสมบูรณ์จนยอมออกดอกให้เราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆและเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ไปต่อไม่ไหวกันและด้วยราคาที่สูงถึงกิโลกรัมละ 20,000 บาทเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนมองว่านี่คือพืชที่จะสร้างความร่ำรวยให้ได้อย่างรวดเร็วแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการลงทุนระยะยาวมากๆมากๆเลยครับลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับปีที่0คือการลงทุนสร้างโรงเรือนล้วนๆกว่าจะเห็นดอกแรกก็อาจจะต้องรอถึงปีที่3พอผสมเกสรติดแล้วก็ต้องรอไปอีกเกือบ9 เดือนเพื่อให้ฝักมันแก่แล้วยังไม่จบนะครับต้องนำฝักเขียวๆนั่นไปผ่านกระบวนการบ่มซึ่งเป็นการทำให้ฝักแห้งและเกิดกลิ่นหอมตามธรรมชาติอีกเกือบครึ่งปีรวมๆแล้วอาจจะต้องใช้เวลาถึง5 ปีเต็มๆกว่าที่เงินลงทุนก้อนแรกจะกลับมานี่คือการลงทุนที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากจริงๆครับนี่เป็นอีกเสียงยืนยันจากคุณวิรุดาผู้ก่อตั้ง Vanillion Farm ที่ลงทุนลงแรงไปมหาศาลและก็ได้ข้อสรุปสั้นๆแต่ชัดเจนมากๆว่ามันยากมากๆการปลูกวานิลาไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลยครับแต่เป็นเรื่องของความอดทนความรู้และการลงทุนที่ยาวนานจริงๆหลังจากที่เราในเจาะลึกกันในทุกๆแง่มุมแล้วก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุดที่เราตั้งไว้ตอนแรกกันครับคำตอบก็คือใช่ครับวานิลาสามารถปลูกในประเทศไทยได้จริงทำให้มันรอดชีวิตได้จริงและขายสร้างรายได้ได้จริงครับแต่มันมีเงื่อนไขสำคัญมากๆก็คือมันไม่ใช่พืชสำหรับทุกคนครับความสำเร็จของมันต้องแลกมาด้วยความเข้าใจในตัวพืชอย่างลึกซึ้งการลงทุนในเทคโนโลยีและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความอดทนต่อวงจรการผลิตที่ยาวนานมากๆในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ามันเป็นไปได้คำถามต่อไปก็คือแล้วใครกันล่ะที่เหมาะสมกับการลงทุนในพืชชนิดนี้เกษตรกรแบบไหนหรือนักลงทุนลักษณะใดที่จะประสบความสำเร็จกับทองคำสีเขียวนี้ได้เราจะมาเจาะลึกกันต่อในครั้งหน้าครับสวัสดีครับคือหลายคนเลยนะครับที่มองเห็นโอกาสในวานิลาแต่รู้ไหมครับว่าปัญหาจริงๆของการปลูกวานิลาในบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้นะแต่คือหลายคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองน่ะเหมาะที่จะปลูกมันหรือเปล่าในการเจาะลึกครั้งนี้เราเลยจะไม่ได้มาดูกันแค่ว่าปลูกยังไงแต่เราจะมาลองประเมินความพร้อมไปพร้อมกันเลยครับว่าใครกันแน่ที่ใช่สำหรับทองคำสีเขียวชนิดนี้เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ทำเอาหลายๆคนตาลุกวาวกันก่อนเลยดีกว่า 20,000 บาทต่อกิโลกรัมครับใช่ครับฟังไม่ผิดนี่คือราคาของวานิลาฝักแห้งที่ผ่านการบ่มมาอย่างดีแล้วนะครับราคานี้แหละที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกเป็นอันดับ2เลยนะรองจากแค่แซฟรอนหรือหญ้าฝรั่งเท่านั้นเองตัวเลขนี้มันเหมือนแม่เหล็กเลยครับที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนเข้ามาและมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญข้อต่อไปด้วยแล้วทำไมล่ะครับก็น่าคิดใช่ไหมครับว่าถ้าราคามันดีขนาดนี้ทำไมทุกคนไม่แห่กันมาปลูกวานิลากันให้หมดเลยล่ะคำตอบมันง่ายนิดเดียวครับก็เพราะว่าราคาที่มันสูงลิ่วขนาดนี้มันก็มาพร้อมกับความท้าทายที่สูงตามไปด้วยเป๊ะเลยมันเลยทำหน้าที่เหมือนเป็นด่านคัดกรองชั้นดีเลยครับที่จะคัดเอาเฉพาะคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมจริงๆเท่านั้นให้อยู่รอดได้และนี่แหละครับคือบททดสอบด่านแรกซึ่งผมว่านะอาจจะเป็นด่านที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้มันยังไม่ใช่เรื่องของเงินทุนหรือทักษะอะไรเลยนะแต่มันคือเรื่องของความอดทนครับความอดทนและวินัยทางการเงินแบบล้วนๆเลยลองดูไทม์ไลน์นี้ตามผมไปช้าๆนะครับปีที่0เนี่ยคือปีของการลงทุนล้วนๆเลยทั้งค่าโรงเรือนค่าระบบน้ำไหนจะค่าต้นพันธุ์อีกแล้วจากนั้นเป็นไงต่อปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีเต็มๆครับคือช่วงเวลาของการดูแลประคบประหม่มอย่างเดียวเลยโดยที่ยังไม่มีรายได้กลับเข้ามาเลยแม้แต่บาทเดียวย้ำว่า0 บาทนะครับกว่าจะเริ่มเห็นผลผลิตครั้งแรกแบบพอให้ชื่นใจได้บ้างก็ต้องรอกันไปนู่นเลยครับปีที่4และกว่าที่ต้นมันจะให้ผลผลิตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอถึง7 ปีหรือมากกว่านั้นอีกนี่คือความจริงครับคือภาพความเป็นจริงของการลงทุนที่คนจะปลูกต้องเข้าใจและเตรียมตัวรับมือให้ได้มันมีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยนะเขาบอกว่าธุรกิจวานิลาเนี่ยมันคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นชัดเจนเลยใช่ไหมครับมันคือการลงทุนระยะยาวมากๆที่ต้องอาศัยการวางแผนที่ดีความอดทนที่สูงมากและที่สำคัญคือเงินทุนสำรองที่ต้องมีให้พอสำหรับช่วงหลายปีแรกที่ไม่มีเงินหมุนเวียนเข้ามาเลย
โอเค ถ้าผ่านด่านเรื่องเวลามาได้แล้ว ด่านต่อไปที่เราต้องเจอคือเรื่องของทัศนคติและความแม่นยำครับ การปลูกวานิลลานี่มันต้องการการดูแลที่แบบละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ อารมณ์เหมือนงานของช่างฝีมือหรือนักวิทยาศาสตร์เลยล่ะครับ ไม่ใช่ฟีลลิ่งแบบเกษตรกรที่ปลูกพืชไร่ทั่วๆไป จุดสำคัญที่สุดที่ต้องปรับความคิดกันใหม่เลยก็คือ ต้องจำไว้เลยนะครับว่าวานิลาเนี่ยมันไม่ใช่พืชไร่ แต่มันคือกล้วยไม้ครับเป็นกล้วยไม้ที่เราปลูกเพื่อจะเอาฝักหรือผลของมันนี่แหละโดยธรรมชาติของมันแล้วมันเป็นพืชอิงอาศัยหรือที่เขาเรียกกันว่า epiphytic orchid ซึ่งหลักการดูแลเนี่ยมันจะแตกต่างจากการปลูกพืชที่อย่างรากลงดินแบบคนละเรื่องเลยครับ คือถ้าเราคิดแบบเกษตรกรทั่วไป เราจะคุ้นกับการปลูกพืชในดินใช่ไหมครับ ปลูกกันในพื้นที่กว้างๆพืชก็ค่อนข้างจะทนแดดทนฝน แต่สำหรับวานิลาแล้วไม่ใช่เลยครับ เราต้องเปลี่ยนโหมดมาคิดแบบคนปลูกกล้วยไม้เลย ก็คือไม่ใช้ดิน แต่ใช้วัสดุปลูกแทน แล้วก็ต้องควบคุมสภาพแวดล้อมแบบเป๊ะๆเข้มงวดสุดๆ เพราะว่ามันเซนซิทีฟไวต่อการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยไอ้ความแม่นยำที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะเห็นได้ชัดที่สุดเลย ตอนผสมเกสรเนี่ยแหละครับ คือดอกวานิลานี่มันบอบบางมากนะ แล้วมันจะบานแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง แถมบานแค่ตอนเช้าด้วย ที่พีคไปกว่านั้นก็คือในบ้านเราเนี่ยไม่มีแมลงตามธรรมชาติที่มาช่วยผสมเกสรให้มันได้เลยครับ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องทำหน้าที่นั้นด้วยตัวเองครับ ต้องใช้มือผสมเกสรทีละดอก ทีละดอก อย่างประณีตมากๆ ถ้าพลาดช่วงเวลาทองนี้ไปแม้แต่นิดเดียว ดอกก็จะร่วงทิ้งไปเลยครับ ไม่ติดฝักให้เราเลย นี่มันเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งทักษะและความใส่ใจสูงมากจริงๆ เอาละครับ พอเราผ่านด่านความอดทน ผ่านด่านเรื่องทัศนคติมาได้แล้ว ก็มาถึงด่านที่ 3 กัน นั่นก็คือเรื่องของการเตรียมพื้นที่และสภาพแวดล้อม ซึ่งขอบอกเลยว่า เรื่องนี้ต้องทำให้ถูกต้องเป๊ะๆตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเลยนะครับ กฎข้อแรกเลย ข้อที่สำคัญที่สุดจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ห้ามปลูกลงดินเด็ดขาดทำไมล่ะ ก็เพราะว่าในดินเนี่ยมันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคชั้นดีเลยครับที่จะทำให้รากเน่าได้ง่ายมากๆวัสดุปลูกที่วานิลาต้องการจริงๆคืออะไรที่มันโปร่งๆที่มันหายใจได้และระบายน้ำได้ดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้วัสดุอย่างพวกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวแทนโดยหัวใจของมันก็คือการเติมอากาศให้รากและการระบายน้ำที่ดีเยี่ยมนี่แหละครับคือคีย์ต่อมาเราต้องมาสร้างบ้านหรือสภาพแวดล้อมเฉพาะตัวที่เหมาะสมให้มันครับซึ่งก็คือยังไงก็จำเป็นต้องมีโรงเรือนเพื่อควบคุมปัจจัยต่างๆให้ได้อย่างเรื่องแสงเนี่ยก็ต้องมีแสแลนพรางแสงไว้ที่ประมาณ 50-70% เพื่อไม่ให้ใบมันไหม้และอีกปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะคือความชื้นสัมผัสในอากาศครับอันนี้ต้องรักษาให้อยู่ในระดับ 80-85% แบบนิ่งๆสม่ำเสมอเลยเรื่องระบบน้ำก็ต้องเป๊ะไม่แพ้กันเลยครับเป้าหมายของเราคือชื้นแต่ไม่แฉะท่องไว้เลยนะคือเราต้องการรักษาความชื้นในอากาศให้สูงแต่ต้องไม่ทำให้วัสดุปลูกมันแฉะจนน้ำขังเด็ดขาดระบบที่คนส่วนใหญ่แนะนำกันก็คือพวกไมโครสปริงเกอร์หรือระบบพ่นหมอกไปเลยแล้วก็ตั้งเวลาให้มันทำงานแบบสั้นๆแต่ทำบ่อยๆครับอย่างเช่นเปิดสัก10 นาทีตอนเช้าแล้วก็อีก10 นาทีตอนบ่ายแค่เพื่อเติมความชื้นในอากาศไม่ใช่การรดน้ำจนโชกไปที่รากในวงการคนปลูกวานิลาเขามีคำพูดติดปากที่ท่องกันจนขึ้นใจเลยครับเขาบอกว่าน้ำขังคือจุดเริ่มต้นของรากเน่าและรากเน่าคือจุดจบของวานิลาโอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับมันหมายความว่าการระบายน้ำและการให้น้ำที่พอดีเนี่ยมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับพืชชนิดนี้จริงๆครับพลาดไม่ได้เลยเอาละครับหลังจากที่เราผ่านบททดสอบโหดๆกันมาทั้ง3ด้านแล้วตอนนี้เรามาลองสรุปทุกอย่างลงในเช็คลิสต์สุดท้ายกันดีกว่าครับเพื่อที่จะได้ประเมินความพร้อมของตัวเองกันอีกสักครั้งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในการวางแผนตั้งแต่แรกเลยก็คือการเลือกสายพันธุ์ให้ถูกครับคือในเชิงพานิเซียสเนี่ยหลักๆก็จะปลูกกันอยู่2สายพันธุ์ตัวแรกคือแพลนนิโฟเลียอันนี้คือตัวมาตรฐานอุตสาหกรรมเลยครับให้สารวานิลินสูงกลิ่นจะออกครีมมี่ที่เราคุ้นเคยกันดีส่วนอีกตัวคือตาฮีเทนซิสตัวนี้กลิ่นจะออกไปทางดอกไม้ผลไม้หน่อยๆเป็นที่นิยมมากในกลุ่มเชฟทำขนมแล้วก็มีข้อดีคืออาจจะออกดอกเร็วกว่าหน่อยเห็นไหมครับว่าแค่การเลือกพันธุ์เนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าจะขายให้ตลาดกลุ่มไหนและนี่คือเช็คลิสต์สุดท้ายครับลองถามใจตัวเองดูนะข้อ1รอได้ไหม 3-4 ปีกว่าจะเริ่มมีรายได้เข้ามาข้อ2มีใจรักในงานที่ต้องลงมือทำเองแบบละเอียดทุกวันหรือเปล่า
ข้อ 3. มีเงินทุนสำรองมากพอสำหรับช่วงลงทุนเริ่มต้นไหมและข้อสุดท้ายข้อ 4. วางแผนที่จะเริ่มจากโครงการเล็กๆก่อนหรือเปล่าเช่นเริ่มแค่ไม่เกิน50ต้นเพื่อเรียนรู้ก่อนไม่ใช่ลงตุ้มเดียวถ้าคำตอบของคำถามส่วนใหญ่คือใช่ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยครับว่าคือคนที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดมันเลยไม่ใช่แค่ว่าเราปลูกวานิลาได้ไหมแต่คำถามที่แท้จริงคือเราเหมาะสมที่จะปลูกวานิลาหรือเปล่าการตอบคำถามนี้กับตัวเองได้อย่างซื่อสัตย์ที่สุดนั่นแหละครับคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการปลูกพืชที่แสนจะน่าทึ่งชนิดนี้วานิลาหลายคนบอกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ล่อลวงให้คนต้องล้มเหลวมานักต่อนักแล้วในบ้านเรานะครับคือมันเป็นพืชที่ดูเหมือนจะดูแลง่ายแต่กลับให้ผลลัพธ์ที่ยากเย็นแสนเข็ญที่สุดเลยวันนี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆไขปริศนากันไปทีละข้อเพื่อเปลี่ยนความท้าทายตรงนี้ให้กลายเป็นความสำเร็จให้ได้ครับเรามาเริ่มกันที่คำพูดของคุณนิกกี้โลหิตนาวีแห่งเขาใหญ่วานิลากันก่อนเลยนะครับที่บอกว่าวานิลาเลี้ยงไม่ยากแต่ทำให้ออกดอกยากประโยคนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยการทำให้ต้นมันรอดน่ะไม่ยากเท่าไหร่แต่การจะไปให้ถึงจุดที่มันออกดอกให้เราได้เนี่ยโอ้จุดนี้แหละครับที่แยกระหว่างมือสมัครเล่นกับมืออาชีพจริงๆแล้วทำไมดอกวานิลามันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะก็เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นของเครื่องเทศที่แพงเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะครับเป็นรองก็แค่หญ้าฝรั่งเท่านั้นเองนี่คือเกมที่เดิมพันสูงมากแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมการไขความลับนี้ให้ได้มันถึงคุ้มค่ากับทุกหยาดเหงื่อจริงๆเอาละครับในการนำเสนอชุดนี้เราจะไม่ได้แค่มาบอกวิธีปลูกแบบผิวเผินนะแต่เราจะพาไปพิชิต5ด่านสุดหินที่จะเปลี่ยนเถาวานิลาธรรมดาของเราให้กลายเป็นกล้วยไม้แห่งทองคำที่มีมูลค่ามหาศาลพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับด่านแรกที่เราต้องเจอเลยคือความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงที่สุดและเป็นกับดักที่มือใหม่แทบทุกคนต้องเคยเจอนั่นก็คือบ้านของวานิลาต้องไม่มีดินครับคำถามสำคัญเลยก็คือแล้วทำไมล่ะทำไมการปลูกวานิลาลงในดินธรรมดาเหมือนพืชอื่นถึงเป็นความผิดพลาดร้ายแรงที่ทำให้ต้นไม้ตายได้เลยคำตอบมันอยู่ในธรรมชาติของตัววานิลาเองเลยครับคือวานิลาเนี่ยเขาเป็นพืชอิงอาศัยนะครับไม่ได้กินอาหารจากดินเหมือนกับพืชทั่วๆไปที่เราปลูกกันแต่เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่ารากอากาศนี่แหละครับเป็นเหมือนปากเลยคอยดูดซับทั้งความชื้นแล้วก็สารอาหารจากในอากาศโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอามันไปฝังดินก็ไม่ต่างอะไรกับการไปปิดปากเขาไม่ให้เขาได้กินอาหารนั่นเองครับดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือการสร้างบ้านที่เรียนแบบลำต้นของต้นไม้ในธรรมชาตินั่นเองวัสดุหลักๆเลยก็คือเปลือกมะพร้าวกับกาบมะพร้าวเพื่อให้รากได้ยึดเกาะแล้วก็ช่วยเก็บความชื้นเสริมด้วยปุ๋ยอินทรีย์นิดหน่อยแต่หลักการสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือการระบายน้ำและอากาศต้องดีเยี่ยมเสมอห้ามต่อรองเรื่องนี้เด็ดขาดและนี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยครับของความสำคัญของค้างมันไม่ใช่แค่เสาธรรมดานะแต่มันคือการสร้างต้นไม้จำลองขึ้นมาให้เป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบสำหรับวานิลาเลยต้องแข็งแรงต้องทนทานและที่สำคัญมากๆคือต้องมีผิวสัมผัสที่ทำให้รากอากาศของเขาอยากจะเลื้อยอยากจะยึดเกาะเอาละพอเราสร้างบ้านที่มั่นคงให้วานิลาได้แล้วด่านต่อไปที่เราต้องเจอคือการควบคุมปัจจัยที่อยู่เหนือบ้านขึ้นไปอีกนั่นก็คือแสงแดดครับซึ่งเรื่องนี้เป็นศิลปะแห่งความสมดุลอย่างแท้จริงเลยในภาพนี้จะเห็นชัดเลยครับว่ามันคือทางสองแพร่งแห่งความล้มเหลวถ้าแดดจัดเกินไปใบก็จะไหม้เหลืองเลยแต่ถ้าน้อยเกินไปล่ะต้นอาจจะรอดนะแต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนั่นก็คือดอกมันจะไม่มีวันโผล่มาให้เห็นเลยครับนี่คือตัวเลขที่ผู้ปลูกวานิลาทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับระดับการพรางแสงหรือที่เรียกกันว่าแสแลนเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตและเพื่อการออกดอกคือประมาณ 50-70%สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องแสงก็คือเราต้องพยายามสร้างแสงรำไรให้ได้ครับเป็นการเรียนแบบแสงแดดที่มันลอดผ่านร่มไม้ในป่าซึ่งนั่นแหละครับคือบ้านในฝันของวานิลาเลยเราเดินทางมาถึงด่านที่3กันแล้วนะครับการชื้นแต่ไม่แฉะ
บอกได้เลยว่านี่คือสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของวานิลาเลยทีเดียวภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนมากๆเลยสภาพแวดล้อมที่ใช่คือชื้นนะครับหมายถึงความชื้นในอากาศต้องสูงรากได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอแต่ในทางกลับกันสภาพแฉะคือวัสดุปลูกมันอุ้มน้ำไว้มากเกินไปจนรากหายใจไม่ออกและผลลัพธ์สุดท้ายที่ตามมาก็คือโรครากเน่าครับผมเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างสมดุลนี้ได้แม่นยำขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไมโครสปริงเกอร์หรือระบบพ่นหมอกหลักการที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือให้น้ำเหมือนฝนตกปล่อยๆคือให้สั้นๆแต่ให้บ่อยครั้งและที่สำคัญที่สุดเลยนะเมื่อไหร่ที่ฝนจริงมาเราต้องหยุดให้น้ำทันทีครับและแล้วเราก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของการนำเสนอชุดนี้แล้วครับด่านสุดท้ายการวิวายามเช้าซึ่งเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนมากๆต้องแข่งกับเวลาและก็น่าทึ่งที่สุดด้วยครับมีคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือในเมื่อดอกของวานิลามันดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้ทำไมการผสมเกสรในประเทศไทยถึงต้องพึ่งพามือของมนุษย์เราแบบ 100% เต็มเลยคำตอบมันเรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนมากครับเพราะว่าแมลงที่ผสมเกสรให้วานิลาตามธรรมชาติของเขาซึ่งก็คือผึ้งเมลิโปนาเนี่ยมันมีอยู่แค่ในประเทศเม็กซิโกที่เดียวในโลกครับตารางเวลานี้แสดงให้เห็นถึงความกดดันเรื่องเวลาที่คนปลูกต้องเจอแบบสุดๆเลยครับดอกจะเริ่มบานตอน6 โมงเช้าเราควรจะผสมให้เสร็จก่อน10 โมงพอถึงเที่ยงวันก็ถือว่าสายเกินไปแล้วและพอตกบ่ายดอกที่ไม่ได้รับการผสมก็จะเหี่ยวเฉาและร่วงหล่นไปตลอดกาลเอาละครับมาถึงขั้นตอนที่ต้องใช้ทั้งสมาธิและความแม่นยำสูงสุดแล้วนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับขั้นแรกเลยให้เราเลือกดอกที่เพิ่งบานใหม่ๆสดๆเลยจากนั้นนะครับใช้ไม้ปลายแหลมๆค่อยๆเขี่ยแผ่นบางๆที่มันกั้นอยู่ข้างในครับเขี่ยมันขึ้นมาพอเขี่ยขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือค่อยๆดันเกสรตัวผู้ลงไปให้แตะกับส่วนของเกสรตัวเมียและสุดท้ายกดเบาๆย้ำลงไปเพื่อให้แน่ใจว่ามันสัมผัสกันสนิทจริงๆแค่นี้แหละครับการวิวาก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่มันมีเดิมพันที่สูงมากนะครับเพราะถ้าเราทำพลาดแม้แต่ครั้งเดียวดอกจะร่วงหล่นลงมาทันทีเลยและจะไม่มีวันกลับมาบานให้เราแก้มือได้อีกเลยและหลังจากช่วงเวลาที่ตื่นเต้นของการผสมเกสรผ่านพ้นไปก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการรอคอยครับต้องใช้เวลาถึง 8-9 เดือนเต็มๆนับจากวันที่เราผสมเกสรสำเร็จกว่าจะได้ฝักวานิลาที่แก่จัดพร้อมให้เราเก็บเกี่ยวนี่เป็นการยืนยันเลยครับว่าความสำเร็จเนี่ยมันคือความมุ่งมั่นในระยะยาวจริงๆท้ายที่สุดแล้วนะครับการจะปลูกวานิลาให้รอดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือดวงเลยแต่มันคือการเป็นผู้สร้างโลกใบเล็กๆที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาด้วยความรู้ความแม่นยำแล้วก็ความอดทนของเราล้วนๆและสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าให้ไปคบคิดกันต่อนะครับว่าการปลูกวานิลาเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ต้องการความเที่ยงตรงเป๊ะๆหรือว่าเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนกันแน่วานิลาทำไมถึงเป็นหนึ่งในเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกกันนะฮะวันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังกระบวนการสุดทึ่งที่เปลี่ยนฝักไม้เลื้อยธรรมดาให้กลายเป็นของล้ำค่ากันครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามูลค่าที่แท้จริงของวานิลาน่ะไม่ได้ตัดสินกันตอนที่มันอยู่ในดินแต่ถูกตัดสินกันที่ขั้นตอนหลังการเก็บเกี่ยวในกระบวนการที่เรียกว่าการบ่มซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์และมีความเสี่ยงสูงมากครับเอาละครับทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงนี้เลยที่ตัวดอกวานิลาเองซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามมากนะฮะแต่มันก็มาพร้อมกับเวลาที่จำกัดแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับลองนึกภาพตามกันดูนะฮะดอกวานิลา1ดอกเนี่ยจะบานแล้วก็พร้อมที่จะผสมเกสรแค่ช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ชั่วโมงในวันเดียวเท่านั้นเองครับถ้าพลาดช่วงเวลานี้ไปก็คือจบเลยไม่มีโอกาสให้แก้ตัวครับผลลัพธ์มันเลยมีแค่2ทางเท่านั้นแล้วก็ไม่ปราณีใครด้วยการผสมเกสรที่สำเร็จก็จะนำไปสู่การเดินทางอีก9เดือนเพื่อเป็นฝักวานิลาที่มีค่าแต่ถ้าล้มเหลวโอกาสสำหรับดอกนั้นก็จะหายไปตลอดกาลเลยครับทีนี้แหละครับมาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆเลยฮะเพราะว่าในธรรมชาติของบ้านเราเนี่ยไม่มีแมลงชนิดไหนเลยที่จะมาช่วยผสมเกสรวานิลาได้นั่นก็หมายความว่ามนุษย์ต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญแบบ 100% เลยครับดังนั้นการจับคู่ที่แสนจะละเอียดอ่อนนี้ต้องทำด้วยมือเท่านั้นครับทีละดอกย้ำว่าทีละดอกทุกเช้าในช่วงฤดูที่ดอกบาน
มันเป็นงานที่ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำแล้วก็จังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบจริงๆและหลังจากที่เราผสมเกสรสำเร็จไปแล้วนี่แหละครับคือบททดสอบความอดทนของจริงเพราะว่าฝักวานิลาจะต้องใช้เวลาถึง8-9 เดือนเต็มๆในการเจริญเติบโตอยู่บนเถากว่าที่เราจะเก็บเกี่ยวได้ครับและนี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับฝักวานิลาสีเขียวๆที่เราเพิ่งเก็บมาสดๆเนี่ยเอาจริงคือมันแทบจะไม่มีกลิ่นหรือว่ารสชาติอะไรเลยนะฮะกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันจะถือกำเนิดขึ้นในขั้นตอนต่อไปที่เรียกว่าศาสตร์เร้นลับแห่งการบ่มครับการบ่มเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตากให้แห้งเฉยๆนะครับแต่มันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีที่ซับซ้อนมากๆเป็นการควบคุมทั้งเวลาอุณหภูมิความชื้นเพื่อกระตุ้นเอนไซม์ให้เปลี่ยนสารที่ชื่อว่ากรูโควานิลินให้กลายเป็นวานิลินที่ให้กลิ่นหอมอย่างที่เราต้องการนั่นเองครับกระบวนการทั้งหมดนี้แบ่งเป็น4ขั้นตอนหลักๆที่กินเวลาหลายเดือนเลยนะครับและนี่คือช่วงเวลาที่ความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจริงๆเป็นการค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีของฝักอย่างพิถีพิถันเพื่อสร้างชั้นของกลิ่นหอมที่ลึกซึ้งและซับซ้อนขึ้นมาแล้วสไลด์นี้มีเกร็ดความรู้เด็ดๆมาฝากกันด้วยนะฮะมาจากงานวิจัยของมหาลัยขอนแก่นเลยเขาบอกว่าความเชื่อเรื่องการนวดฝักวานิลาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมอะไรเลยแต่มันกลับช่วยลดเวลาในขั้นตอนการตากแห้งได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับเอาละครับหลังจากผ่านการเดินทางที่ยาวนานขนาดนี้ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์สุดท้ายหน้าตาเป็นยังไงและทั้งหมดนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นมูลค่าได้ยังไงบ้างครับพอเราบ่มเสร็จแล้วเนี่ยฝักวานิลาก็จะถูกเอามาคัดเกรดกันซึ่งหลักๆเลยนะฮะเขาจะดูจากความยาวกับลักษณะภายนอกของมันแน่นอนว่าฝักที่ยาวอวบอ้วนมีความมันวาวเนี่ยก็จะขายได้ราคาสูงที่สุดในตลาดพรีเมียมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เราได้เห็นภาพตรงกันก็คือราคาที่สูงลิ่วของวานิลาเนี่ยมันสะท้อนถึงการลงทุนที่มหาศาลจริงๆนะฮะทั้งในเรื่องของเวลาความเสี่ยงแล้วก็ทักษะฝีมือของคนที่ค่อยๆเปลี่ยนฝักเขียวธรรมดาให้กลายเป็นทองคำสีดำที่ล้ำค่าครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกษตรงอกงามนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกธุรกิจการปลูกวานิลาไทยกันแบบหมดเปลือกเลยครับตั้งแต่ต้นกล้าไปจนถึงการส่งออกสู่ตลาดโลกเลยลองดูตัวเลขนี้กันก่อนนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อกิโลกรัมโอ้โหนี่แหละครับคือศักยภาพของราคาฝักวานิลาบุ่มคุณภาพสูงในบ้านเราตัวเลขที่ทำให้มันได้ฉายาว่าทองคำสีเขียวแต่คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือแล้วการลงทุนนี้มันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่าในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาแจกแจงให้เห็นทุกมิติเลยครับตั้งแต่ต้นทุนที่แท้จริงระยะเวลาที่ต้องอดทนรอไปจนถึงกลยุทธ์ที่จำเป็นในการเปลี่ยนโอกาสนี้ให้กลายเป็นกำไรที่จับต้องได้จริงเอาละครับงั้นเรามาเริ่มปอกเปลือกโอกาสที่เรียกว่าทองคำสีเขียวนี้กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมวานิลาถึงมีราคาสูงขนาดนี้แล้วมันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ในตลาดของประเทศไทยที่มูลค่ามันสูงลิ่วขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการผลิตมันซับซ้อนมากแล้วก็ต้องใช้แรงงานคนเยอะจริงๆครับแถมปริมาณผลผลิตทั่วโลกก็ยังมีจำกัดอีกด้วยทีนี้มาดูจุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดกันครับนี่คือช่องว่างทางการตลาดที่โอ้โหมหาศาลมากคือในขณะที่เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงคนหันมาใส่ใจของแท้จากธรรมชาติมากขึ้นความต้องการวานิลาแท้ก็เลยพุ่งสูงขึ้นแบบสวนทางกับปริมาณในตลาดอย่างสิ้นเชิงเลยครับแต่ก่อนที่เราจะฝันไปไกลถึงกำไรมหาศาลนะครับเราต้องกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันก่อนเพราะว่าเบื้องหลังราคาที่สูงลิ่วเนี่ยมันคือการลงทุนเริ่มต้นที่สูงมากแล้วก็เป็นบททดสอบความอดทนครั้งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเลยอย่างที่เห็นในตารางนี้เลยครับเงินทุนเริ่มต้นเนี่ยสูงมากโดยเฉพาะค่าโรงเรือนกับระบบพ่นหมอกซึ่งจำเป็นมากๆในการสร้างสภาพแวดล้อมเลียนแบบธรรมชาติให้วานิลาโตได้ดีในบ้านเรารวมๆแล้วอาจจะต้องเตรียมเงินลงทุนไว้ถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวครับและนี่คือภาพที่นักลงทุนทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับมันคือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นจะไม่มีเงินสดไหลเข้ามาเลยในช่วง 3-4 ปีแรกและอาจจะต้องรอนานถึง 7 ปีกว่าเงินลงทุนก้อนแรกจะกลับคืนมาดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมูลค่าของวานิลาเนี่ยไม่ได้มาจากการปลูกเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันถูกสร้างขึ้นในขั้นตอนหลังการเก็บเกี่ยวที่ต้องบอกว่าสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
รู้ไหมครับว่าฝักวานิลาที่เพิ่งเก็บมาสดๆเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นหรือมูลค่าอะไรเลยมันต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีที่ซับซ้อนมากๆเพื่อปลดปล่อยกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ออกมากระบวนการหลายขั้นตอนนี้หรือที่เรียกว่าวิธีเบอร์เบิลเมธอดคือขั้นตอนที่ชี้เป็นชี้ตายอย่างแท้จริงครับต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะเพราะถ้าพลาดไปแค่ขั้นตอนเดียวอาจหมายถึงการสูญเสียผลผลิตทั้งหมดของปีนั้นไปเลยก็ได้ กระบวนการที่ทั้งยาวนานและละเอียดอ่อนนี่แหละครับคือเหตุผลหลักที่ทำให้วานิลาคุณภาพสูงยังคงเป็นของหายากและมีราคาแพงอยู่เสมอเอาละครับพอเราสร้างมูลค่าผ่านการบ่มได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการมุ่งเน้นไปที่การตลาดและการขายนั่นเองครับฝักวานิลาทุกหลอดที่ได้มาไม่ได้มีคุณภาพเท่ากันทั้งหมดนะครับและนี่คือจุดที่กลยุทธ์เข้ามามีบทบาทการคัดเกรดอย่างพิถีพิถันเนี่ยไม่ใช่แค่การกำหนดราคาแต่มันคือการตัดสินใจเลยว่าจะขายสินค้าให้ใครตั้งแต่เชฟระดับมิชลินที่ต้องการเกรดพรีเมียมไปจนถึงการแปรรูปสำหรับตลาดที่กว้างขึ้นผู้ปลูกที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่พึ่งพาช่องทางเดียวครับแต่จะกระจายพอร์ตการขายให้หลากหลายตั้งแต่การเป็นซัพพลายเออร์ให้ร้านอาหารหรูไปจนถึงการสร้างแบรนด์ของตัวเองบนโลกออนไลน์เพื่อขายตรงถึงผู้บริโภคเลยซึ่งมันเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็สร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงเลยครับแล้วก็นะครับนอกจากการขายฝักทั้งฝักแล้วกำไรที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในการแปรรูปนี่แหละครับถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าการทำเป็นสารสกัดหรือเพสเนี่ยมันจะช่วยให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างกว่าแล้วก็สร้างกำไรต่อหน่วยได้สูงขึ้นมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยสุดท้ายนี้ครับเมื่อเราเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้วเรามาดูภาพที่ใหญ่ที่สุดกันนั่นก็คือกลยุทธ์ระยะยาวที่จะทำให้ธุรกิจนี้อยู่รอดแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนครับว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบผู้ปลูกต้องเผชิญกับ3นักฆ่าเงียบของธุรกิจนี้เลยทั้งราคาตลาดโลกที่ผันผวนจนคาดเดาไม่ได้โรคเชื้อราที่พร้อมจะทำลายผลผลิตและการแข่งขันด้านราคากับวานิลาสังเคราะห์ที่คอยกดดันอยู่เสมอและนี่คือกุญแจที่สำคัญที่สุดครับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จผู้ผลิตต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแค่เกษตรกรไปสู่การเป็นผู้สร้างแบรนด์ที่มุ่งเน้นการเล่าเรื่องราวและสื่อสารถึงคุณภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ของเราสิ่งนี้หมายถึงการสร้างวานิลาไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาครับอย่างเช่นกลิ่นที่ซับซ้อนคล้ายช็อกโกแลตและเครื่องเทศที่พบได้ในวานิลาจากเขาใหญ่ซึ่งทำให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่ามากท้ายที่สุดแล้วนะครับข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดก็คือแม้เส้นทางนี้จะยาวนานแล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายแต่ศักยภาพในการสร้างธุรกิจการเกษตรมูลค่าสูงที่ยั่งยืนนั้นมีอยู่จริงครับสำหรับผู้ที่มีวิสัยทัศน์และความอดทน